สวัสดีครับวันนี้จะพามาทำของดักปลาทำตรงไปดักปลาเริ่มมาแล้วโนอื่นมาน้ำแตกเลยนะน้ำล้นเลยจะมาไปดักปลาเกาะของเก่าพังหมดเลยก็เลยต้องซื้อมาทำใหม่เสร็จแล้วก็ไปหน้ากันเลยครับชมวิวข้างทางในหมู่บ้านก็ถนนประมาณนี้เลยครับก็มีทางลาดยางอยู่นิดนึงคอนกรีตบ้างแต่สุดถนนก็จะเป็นทางลูกรังที่ไปทางไปทุ่งนาก็สองทางก็ชาวบ้านก็เลี้ยงวัวกันช่วงนี้ถนนก็จะมีหลุมมีบ่ออยู่ครับถนนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฝนตกมาก็เละ10 ล้อวิ่งเยอะครับก่อนหน้านี้ขนต้นยางไปขายต้นยูคาถนนพังก็อุบัติเหตุก็เกิดบ่อยนะครับเส้นนี้มอไซค์ส่วนใหญ่จะลื่นแล้วก็ลื่นล่มก็ไปกันเร็วๆนะครับจะได้ถึงหน้าไวๆไปแบบคูณ2ก็ใกล้จะถึงหน้าแล้วนะครับน้ำเริ่มมาเห็นนะครับน้ำข้างๆรอยหน้าขาดหัวคันหน้าขาดถึงที่เราจะดักปลาตรงนี้ละถึงน้ำแล้วน้ำก็จะประมาณนี้แหละครับน้ำไหลแรงอยู่ครับก่อนอื่นก็ต้องมาเตรียมที่นาท่อเคลียร์พื้นที่นาท่อให้สะอาดก่อนที่จะทำที่ดักนาท่ออ้าวยังใส่ไปเซตเลยมาเขาแล้วปลาอะไรปลาขาวเพิ่งจะใส่ก็ได้แล้วปลาขาวมาลงแล้วครับยังไม่ทันได้แต่งทรงของดักเซตเลยปลาเขาแล้วไม่ได้เอาของมาใส่เคยจีบว่ามันเขาเร็วขนาดก็ไปเอามาก่อนไปเอาขอมาอีกเดี๋ยวมาด้วยดูว่ากระทบครับตัวนี้ก็
ดักโตงเสร็จใส่โตงเสร็จแล้วตาเข่าเลยใส่เสร็จตากับเขาเลยได้แล้วเวลาหนึ่งแล้วต้องดินด้วยมาทางดินมาทางปลาไปเก็บมาปลาหน่อยช้อนหน่อยได้ดินมาพร้อมคู่แล้วขนาดนี้โอ้ตกนู่นยังไม่หมดเลย